ในชาดกที่สิยอมยกพระนางมาเสียพามเท่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีใครมาปรากเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอฮักเจ้าในศาสนี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนีจากกันปว